มาดูส่วนผสมกันจ้าก็มีเนยน้ำตาลแคนเบอร์รี่กับลูกเกดนะแป้งเค้กหรือแป้งบัวแดงอันนี้เราอยากได้กลิ่นกาแฟถ้าใครอยากได้เป็นกลิ่นนมผงอะไรอย่างเงี้ยใช้เป็นนมนะเราใช้เป็นกาแฟ 3 in 1 ไข่ไก่ผงฟูและก็ธัญพืชอบที่ชอบนะจ๊ะสัดส่วนเดี๋ยวไปดูใต้คลิปแล้วกันนะเตรียมของพร้อมแล้วไปทำกันจ้าเนยนี้ทิ้งไว้ให้ละลายนะก็แบบดีกันจ้ามีเสียงแมวรบกวนหน่อยนะจ๊ะเป็นครีมขาวอย่างนี้แล้วก็ใส่น้ำตาลจ้ะต่อจ้าใส่ไข่ไก่1 ฟองแค่นั้นแป้งเกลือต้องทยอยใส่นะไม่งั้นฟรุ้งจ้ะฟรุ้งฟริ้งติ้งนี่ก็ต้องมาคนเป็นเนื้อใสๆนะอยากให้ได้กลิ่นจะหอมกาแฟมัดต้องคนข้างล่างด้วยนะสำหรับใครที่คิดว่ากินไม่หมดแน่ๆแต่ปีใหม่ที่ส่วนใหญ่คนทำก็เอาไปฝากเขาก็น่าจะหมดแหละแต่นี้กรณีเนาะคนที่คิดว่าจะแบ่งไปกินหรืออยากจะผสมรสอื่นๆเขาเรียกว่าไงธัญพืชอื่นๆนะเนาะต้องแรปไว้นะเพื่อไม่ให้น้ำเข้าก็จะมีความชื้นด้วยกินพอไหมโอเคนี่แค่ทดลองนี่ก็คือที่เราจะเก็บไว้ก่อนเก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะเสร็จ
ปิดฝาแบตก็แช่ตู้เย็นได้เลยเอามาส่วนนี้ เราจะใส่เป็นแคนเบอรี่กับลูกเกดเราอบเอาไว้ตามชอบเลยจ้า ตามความร่ำรวยตามฐานะ เอาอีกได้ไหมอ่ะก็ได้แล้วนะเนี่ยธัญพืชแน่นๆ เราไม่มีสกู๊ปจ้ะก็ใช้วิธีแบบนี้ ชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ปั้นเข้าไปปั้นเองนะจ๊ะแล้วจ้านี่ก็เราเอาออกมาจากเตาแล้วเราต้องรอก่อนนะให้เราเสร็จตัวก่อนแล้วพออุ่นๆเราค่อยแซะก็ถ้าใครทำแล้วเป็นยังไงบ้างมาเล่าสู่กันฟังนะลองทำดูค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวต่อไปจะมีเมนูอะไรใหม่ๆมาฝากอีกนะจ๊ะ